แล้วก็12ความรักของน้องฟลุ๊กกับน้องโอมป่ะไม่ใช่อันนี้มีได้แดงติดไหมคะมีไหมฮะพี่ส้มเห็นไหมฮะทวิงเกิลคลับสวัสดีครับ大家好ซินเจียยูอีซินนี้หัวชัยครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Twinkle Club ครับและคุณผู้ชมอยู่กับผมแพทริกนิพัฒน์เจริญผลครับส้มมณิกาอุยสวัสดิ์ค่ะเปิดคลับต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่วัดเล่งเนยีนะครับหรือวัดมังกรกำมะลาวาสนะครับเนื่องจากเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นเดือนที่มีวันสำคัญของชาวจีนนั่นก็คือวันตรุษจีนนั่นเองใช่แล้วค่ะแล้วถัดไปอีกไม่นานก็จะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วแล้ววันนี้ผมกับคุณส้มเนี่ยก็พาคุณผู้ชมมาเสริมเฮงเสริมปังกันที่วัดนี้นะครับแต่ดูจากบรรยากาศภายในวัดวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากเดิมเล็กน้อยเพราะว่าสถานการณ์โควิดนั่นเองนะครับทางวัดเนี่ยก็จะให้ประชาชนได้มาสักการะกันนอกวิหารเพื่อลดความแออัดลงแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเรามาพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่กันก่อนดีกว่าว่าวัดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงครับเรียกว่าวัดนี้นะคะพี่แพทมีความเป็นไปเป็นมายาวนานมากๆค่ะเอาจริงๆเนี่ยปีนี้เลยนะคะวัดเล่งเนยีของเราเนี่ยครบ150 ปีพอดีเลยค่ะโอ้โห150 ปีเลยครับใช่ค่ะเพราะว่าวัดนี้เนี่ยสร้างตั้งแต่ปี 2414 ส่วนวัดเล่งเนยีนะคะเรียกว่าเป็นพื้นที่ทำเลที่ตั้งอยู่บนส่วนของหัวมังกรเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของหัวมังกรจึงเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดถือว่าใครที่ได้มาไหว้นะคะเสริมดวงเสริมเฮงหรือว่าแก้ปีชงในวัดนี้เรียกว่าเสริมสิริมงคลแบบสูงสุดกันเลยค่ะแล้ววันนี้นะครับผมไม่ได้มากันแค่2คนนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีนักแสดงหนุ่มหล่อหน้าใสนะครับน้องฟลุ๊กณัฐนะครับเป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ大家好我是ฟลุ๊ก认识你很高兴ครับโอ้โหพูดภาษาจีนเก่งมากคล่องมากค่ะแล้ววันนี้นะครับเราจะพาน้องฟลุ๊กนะครับมาเสริมเฮงเสริมปังเสริมสิริมงคลกันที่วัดเล่งเนยีวันนี้นะครับเดี๋ยวเราพาน้องฟลุ๊กไปข้างในกันเลยดีกว่าครับครับผมไปเลยครับไปค่ะว่าปกติเนี่ยปีใหม่น้องฟลุ๊กมีการไหว้ขอพรรับปีใหม่ยังไงบ้างครับปกติถ้าขึ้นปีใหม่เนี่ยฟลุ๊กก็จะไปไหว้ศาลหลักเมืองไปทำบุญก็จะมีวัดระฆังบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วมีชื่อเสียงใช่ครับถูกต้องแล้วก็มาวัดเล่งเนยีบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่มาวันนี้เลยครับให้มาครับผมถ้าเกิดว่าปีไหนปีชงอะไรเงี้ยครับผมก็จะมาแก้ชงก่อนตั้งแต่ต้นปีเลยครับแต่ปีนี้ไม่ชงเนาะปีนี้ไม่ชงครับปีนี้ไม่ชงแต่ว่าที่นี่นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นปีชงอย่างเดียวก็ได้นะเราจะมาไหว้เสริมก็ได้หรือว่าขอพรให้คนรักก็ได้หรือว่าเป็นคนที่แบบกำลังจะเข้าเบญจเพศหรือเบญจเพศเนี่ยก็มาได้นะโอ้นี่เลยเหมาะกันนี่เลยจะเป็นจะเพศพอดีแล้วขั้นตอนการเตรียมตัวต้องทำยังไงบ้างครับคุณส้มอันดับแรกเลยค่ะพี่แพทย์เราต้องรู้ก่อนว่าปีชงในปีนี้เนี่ยมีอะไรบ้างอันแรกก็คือจะเป็นปีมะแม่หรือปีแพะนะคะปีที่2ก็คือปีฉลูชงแรงแต่ชงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอาจจะไม่ดีอย่างเดียวอาจจะมีเรื่องดีให้เข้ามาแล้วแบบว่าเราอาจจะจัดการตัวเองไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่3คือมะโรงค่ะปีที่4ก็คือจะเป็นปีจอแล้วก็ในส่วนของการเตรียมในเรื่องของร่างกายและจิตใจให้สะอาดเรียบพร้อมเป็นการให้เกียรติตัวเองให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสถานที่ที่เรามาเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนดีกว่ายังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมคะอันดับสุดท้ายที่ลืมไม่ได้นั่นก็คือของไหว้นั่นเองค่ะส่วนของไหว้เนี่ยที่วัดนี้ก็จะมีเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะคะในส่วนของไหว้ถามว่าไหว้ทำไมหรือว่ามีสิ่งของเตรียมมาเพื่ออะไรหรือว่าแก้ปีชงเพื่ออะไรก็เพื่อเป็นการขอพรให้เทพเจ้าหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ด้านในค่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่มายาวนาน100 กว่าปีเนี่ยนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์สูงมากเนี่ยให้ช่วยเหลือคุ้มครองปกปักป้องกันภัยให้เราเนี่ยรอดพ้นแล้วก็แคล้วคลาดจากภัยทั้งปวงในปีที่เราดวงไม่ดีนั่นเองค่ะสักครู่นะคะเราก็ได้ไปที่จุดรับของบูชามาเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่ไม่ชงหรือว่าต้องการที่จะเสริมอย่างเดียวนะคะอย่างส้มกับพี่แพทเนี่ยก็คือจะเขียนฝากดวงเอาไว้ที่นู่นได้เลยจบเลยค่ะแล้วเดี๋ยวทางวัดเนี่ยจะมีการนำไปสวดนำไป
เสริมสิริมงคลเสริมเฮงให้เรากันเองนะคะแล้วก็ในส่วนของคนที่ปีชงหรือว่าต้องการที่จะแก้ในเรื่องของเบญจเพศหรือว่าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีก็จะได้เป็นใบอย่างนี้มาเรียกว่ากระดาษหนิ่งเตี๋ยนะคะแล้วก็ด้านในก็จะเป็นซองบรรจุดวงชะตาครับนี่ใช่พี่ ก็จะมีเขียนวันชื่ออะไรเงี้ยใช่ไหมครับถูกต้องค่ะด้านในก็จะมีให้เขียนเป็นชื่อนะคะแล้วก็มีในเรื่องของอายุวันเดือนปีเกิดนะส่วนใครที่ไม่ทราบว่าตัวเองเกิดวันอะไรเดือนอะไรปีอะไรอาจจะมีเนาะในส่วนของบางท่านนะคะที่ไม่ทราบชัดเจนก็สามารถเขียนคำว่าดีลงไปได้ในช่องเหล่านี้หมดเลยเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะก็นำไปอธิษฐานแล้วก็ปัด12 ครั้งเดี๋ยวเราจะอธิบายกันอีกทีหนึ่งมาดูกันของไหว้กันดีกว่าค่ะพี่แพ้ตามหลักของที่นี่ก่อนก็จะมีในส่วนของน้ำมันตะเกียงน้ำมันตะเกียงอันนี้เป็นดอกไม้ดอกดาวเรืองก็แทนความรุ่งเรืองอย่างเงี้ยค่ะน้ำมันตะเกียงก็จะแทนในเรื่องของความสว่างนะคะความเสริมพลังให้โชดช่วงใช่แล้วก็เจริญงอกงามเจริญเติบโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของเทียนก็จะเป็นการจุดประกายต่างๆที่แบบเสริมให้เราดียิ่งขึ้นไปทูบก็คือหอมขจรกระจายก็อันนี้นะคะในส่วนของส้มนะคะจะเป็นตัวแทนของความสิริมงคลมหาสิริมงคลเพราะว่าเป็นในเรื่องของการเสริมในเรื่องของการงานการเงินนะคะโชคลาภต่างๆเนี่ยรวมอยู่ในผลส้มเลยเรียกว่าเป็นผลไม้ที่เฮงมากๆนะคะของคนจีนขาดไม่ได้เลยต้องบอกว่าในส่วนของผลไม้อื่นๆที่เห็นในถาดนี้นะคะเป็นส่วนที่ส้มได้สื่อสารกับองค์เทพเจ้าด้านในเรียกว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะอันดับแรกเลยค่ะก็จะเป็นสับปะรดเนี่ยเรียกว่ามีคนนับถือตาที่เยอะขึ้นหรือว่าเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของเกียรติยศในส่วนของมะพร้าวต้องแนะนำให้มีติดสีเขียวมาด้วยอันนี้นะคะมะพร้าวก็จะแทนในเรื่องของความบริสุทธิ์แล้วก็เป็นตัวแทนของเทพเจ้านะคะส่วนนี้ค่ะไข่ต้มไข่นะคะไม่ต้องปลอกค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของขนมไข่ก็ได้เขาเน้นที่คำว่าไข่เพราะว่าไข่เนี่ยเป็นเหมือนกับบ่อเกิดเป็นเหมือนชีวิตใหม่เป็นเหมือนการเกิดใหม่การเจริญงอกงามส่วนกล้วยค่ะก็จะเป็นในเรื่องของบริวารว่านเครือมีลูกหลานเยอะมีบริวารที่ดีเพียบพร้อมเต้าหู้เหลืองเนี่ยคำว่าเต้าหู้อะค่ะโตฟูภาษาจีนเขาจะแปลประมาณว่าเป็นบุญเป็นความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เสริมเฮงหรือคนที่แบบดวงตกอ่ะก็ต้องเสริมบุญเสริมความสุขถูกไหมคะนั่นแหละมันก็ครบเลยเดี๋ยวเรามาพูดถึงการขอพรกันบ้างดีกว่าครับน้องฟลุ๊กปีนี้อยากขอพรอะไรบ้างครับปีนี้อะครับปีนี้ตั้งใจอยากจะขอพรเรื่องงานครับผมกับเรื่องเงินนี่เป็นพิเศษเลยใช่ไหมฮะใช่ครับเราก็อยากเรียนจบแล้วเราก็อยากมุ่งหน้าตั้งใจทำงานตรงนี้เต็มที่แล้วก็ตั้งใจอยากจะเก็บเงินครับผมใช่ครับผมสิ่งนี้ก็สิ่งที่ตั้งใจเพิ่งซื้อบ้านด้วยใช่ไหมใช่ครับเพิ่งซื้อบ้านเดี๋ยวถามคุณส้มนะครับว่ามีอะไรจะเสริมให้น้องฟลุ๊กกันบ้างครับเรียกว่าแอบดูดวงน้องมานิดนึงปีนี้นะคะของน้องเนี่ยจะค่อนข้างมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีชื่อเสียงหรือคนรู้จักหรือฐานแฟนคลับขึ้นเยอะมากๆรวมถึงผู้ใหญ่เอ็นดูหรือว่าจำนวนงานเนี่ยมันจะเยอะขึ้นพี่สาวฝั่งนี้ฝากตัวด้วยนะครับเกาะน้องอยากเกาะน้องเลยซึ่งต้องบอกว่าในเรื่องของเงินทองมันก็ต้องดีตามไปด้วยถูกไหมคะอยากให้นำมาเพิ่มอีก2อย่างซึ่งอันดับแรกเรามีแล้วก็คือสับปะรดแล้วก็ในส่วนของปลาค่ะปลานึ่งเอามาทั้งเกล็ดเลยนะไม่ต้องถอดเกล็ดหรือว่าไม่ต้องแบบว่าถอดกั้งมาจะเป็นปลาสายพันธุ์อะไรก็ได้อะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นปลาที่เต็มตัวถ้าเป็นในโซนที่เห็นง่ายๆก็พวกปลาทับทิมครับความหมายดีอะไรอย่างเงี้ยนะถูกไหมปลาทับทิมเขาก็จะมีการพ้องเสียงกับภาษาจีนเหมือนกันที่จะให้ความหมายสื่อสารว่ารุ่งเรืองนะคะจะได้เสริมในเรื่องของการเหลือกินเหลือใช้เงินเหลือเก็บแล้วการไหว้แก้ชงเนี่ยครับเสริมสิริมงคลเราต้องทำยังไงบ้างครับแต่ในส่วนของคนที่ชงหรือว่าอย่างน้องฟลุ๊กจะเข้าเป็นประเภทอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะได้รับกระดาษ1 เตี่ยมาแล้วก็นำมาเขียนนะคะชื่อแล้วก็วันเดือนปีเกิดอายุเวลาถ้าเวลาจำไม่ได้ก็เขียนคำว่าดีใช่เสร็จแล้วนำมาปัดตั้งแต่หัวจรดเท้า12 ครั้ง12 ครั้งหมายว่าขึ้นลงนับ1แบบเนี่ย2ปัดสิ่งไม่ดีออกไปปัดถึงเท้าเลยนะต้องถึงเท้าเลยใช่ไหมใช่12 ครั้งนะคะเมื่อเราปัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว12 ครั้งนะคะเราก็นำกระดาษหนิ่งเตี๋ยนี้ค่ะแล้วก็ซองบรรจุดวงชะตาด้านในไปวางเอาไว้นะคะที่หน้าเทพเจ้าถ่ายเสื้อเอียะค่ะซึ่งเทพเจ้านี้นะคะจะเชื่อกันว่านะจะนำดวงชะตาของเราเนี่ยไปเสริมในเรื่องของเขาเรียกว่าความปลอดภัยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีคุ้มครองเรานั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไปเขียนกันดีกว่าใช่เทพเจ้าไทยสวยเอียะอันนี้ให้น้องฟลุ๊กเลยค่ะครับผมขอบคุณครับไปกันดีกว่าครับ
ปกติน้องฟลุ๊กเนี่ยเชื่อเรื่องปีชงมากขนาดไหนครับ ถามว่าเชื่อถ้าเชื่อส่วนหนึ่งครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าปีไหนที่ปีชงเนี่ยเราก็จะมาแก้ชงครับผมเพราะว่าเรารู้สึกว่าโอเคเราแก้ไว้ให้ปัดสิ่งไม่ดีออกไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขอให้ทั้งปีนั้นเจอแต่สิ่งดีๆอะไรเงี้ยครับผม แล้วน้องเคยได้ยินความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องปีชงอะไรบ้างไหมครับ ความเชื่อนี้ถ้าถามว่าเคยได้ยินยังไม่ค่อยเคยได้ยินอะไรคือปุ๊กก็ได้ยินมาแบบจากพี่ๆคนรู้จักกันมาอะไรเงี้ยครับว่าอ๋อปีนี้ปีนักษัตริย์นี้ชงนะอะไรเงี้ยครับก็มาแก้ชงอะไรเงี้ยครับ มาแต่เคยรู้ใช่ไหมว่าแบบเอ้ยปีชงแล้วจะเป็นอะไรอะไรเงี้ยเคย ไม่ดียังไง ไม่ จะ ดี ต้อง ยังไง ระวัง เช่น อะ แบบ ไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ ค่ะ ไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้นเลย อ๋อเหรอ ใช่ครับก็คือมาแก้ชงเฉยๆอะไรเงี้ยครับผม เอ๊ะคุณส้มครับแล้วที่ผมเคยได้ยินมานะครับเขาบอกว่าปีชงเนี่ยให้เราหลีกเลี่ยงในการไปงานศพ ใช่ คุณส้มว่าจริงหรือไม่จริงไง เรียกว่าจริงค่ะ เนื่องจากนะคะ การที่เราไปงานศพเนี่ยบางทีเนี่ยดวงคนเป็นจะไปสัมพันธ์กับดวงของคนตายค่ะถ้าหากว่าจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปงานศพนะคนทางบ้านฟังนะคะ อันดับแรกก็คือพกใบทับทิม แต่เขาจะเน้นเป็นยอดอ่อนนะเขาจะไม่ใช่ อ่าง แบ ห บ วย ใช่แล้วก็เหน็บพกเอาไว้ ครับ เพื่อที่จะกันสิ่งที่ชั่วร้ายหรือวิญญาณที่ชั่วร้ายไม่ดีเนี่ยไม่ให้ตามเรากลับไปด้วยสำหรับคนที่ไม่มีใบทับทิม บ้านไม่มีต้นทับทิม ครับ ก็คือกลับมาบ้านรีบอาบน้ำสระผมเพื่อเป็นการปัดเป่าหรือว่าล้างสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีที่อาจจะติดตามเรากลับมาด้วย ให้หลุดออกไปจากเรานั่นเองค่ะ พี่ส้มครับแล้วก็อย่างช่วงเวลาที่ในการแก้ชงอะครับเราควรแก้ชงในแบบเดือนไหนช่วงไหนคืออย่างแบบต้นปีปุ๊บแก้เลยได้ไหมครับหรือว่ายังไง จริงๆแล้วเนี่ยการแก้ปีชงนะคะ อยากให้คนทางบ้านฟังไว้ด้วยนะ ครับ อยากให้รอหลังจากวันที่ศาสตร์ลิบชุน วันศาสตร์ลิบชุนก็คือวันที่จะเปลี่ยนปีนักษัตริย์ อ๋อ ซึ่งทุกๆปีค่ะจะเป็นวันที่ 4 กุมภาพันธ์ อ๋อ แต่ปีนี้ค่ะพิเศษหน่อยก็คือเป็นวันที่ 3 กุมภาพันธ์ตามปฏิทิน100 ปี เพราะฉะนั้นยังไงซะนะอยากให้เปลี่ยนในส่วนของวันนิดหน่อย อาจจะเป็นวันที่ 4 หรือวันที่ 5 ตามเดิมก็ได้ เอาตามที่เราจำได้แต่มาก่อนก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแบบเฟลนะ อาจจะได้ประมาณ 70-80% อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปียังฮะ แฮปปี้แล้วครับสบายใจขึ้นครับผม ทีนี้ในส่วนของสถานที่อื่นๆ ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์หรือว่าวัดเล็งในยี่สองนะคะ ครับผม วัดทิพยวารีวิหารหรือว่าวัดกัมโลยี่อันนี้ก็ได้เหมือนกัน วัดโพแมนคุณารามนะคะ หรือว่าวัดโพมิวปออึ้งยี่ ครับผม อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ครับผม หรือบางคนเป็นพุทธ ครับ ไม่มีเชื้อจีนเลยทำยังไงไหว้จีนไม่เป็นไม่รู้จักเทพเจ้าคนจีน ได้เหมือนกันเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เราศรัทธาหรือว่ามีพลังความศรัทธาหลั่งไหลไปเป็นประจำเช่น หลวงพ่อโสธร ครับ พระพุทธชินราช ครับ นะคะ เทพเจ้าหนาจา ครับ ศาลเจ้าพ่อเสือ หรือว่าตามวัดตามศาลเจ้าศาลหลักเมืองต่างๆ ที่เราเนี่ยมีความศรัทธาแล้วก็รู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านดีอยู่ ครั แล้ บ ว ผม ทีนี้ในเรื่องของขั้นตอนการเสริมเรื่องของความรัก โอ้โหถึงไฮไลท์แล้วนะ อยากรู้อยากรู้อยากรู้ อยากรู้ ต้องถามนิดนึงว่าตอนนี้มีความรักไหมคะ ไม่มีครับตอนนี้ ใช่เหรอครับ ใช่จริงๆครับ ผมก็ไม่ได้คือตอนนี้ยังโฟกัสเรื่องงานแต่คือความรักก็คือความรักจากแฟนๆทุกๆคนอะไรอย่างงี้ที่เรามีอะไรเงี้ยความรักคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย ตอบคำถามแบบดารามากเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าความรักของน้องฟลุ๊กกับน้องโอมป่ะ ไม่ใช่ หรือเปล่าหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมี ฮะ อาทิตย์หน้าจะมีถามเรื่องความรักของน้องฟลุ๊กกับน้องโอม ไม่ อะร ใช่ เงี้ย ครับของบุ๊กคนเดียวก็พอ เอาเหรอ คนเดียวก็พอโอเค อาจจะแฟนคลับอาจจะอยากรู้สองค อ๋อน ใช่ครับ เรามาถามเรื่องเสื่อมดวงความรักอะไรอย่างงี้ โอ กัน เค ดีก เปลี่ย ว่าน เรื่องเลยดีกว่า ได้เลยค่ะ ต้องบอกว่าในส่วนของเทพเจ้านะ ครั คะ บ ที่อยู่ที่วัดเล่งเนยี่แห่งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่องค์ไทเซอร์ยะค่ะมีทั้งหมด 58 องค์ โอ้โห หนึ่งในนั้นค่ะ ครับ ก็คือเทพเจ้าที่เรียกกันว่าเป็นเทพพ่อสื่อหรือว่าเทพอุ้มสมความรัก อ๋อ ในส่วนของคนจีนนะคะจะ ครับ เรียกชื่อท่านว่าเหล่าเว่ยนังหรือว่าเท่าจันทรา เท่าจันทรา คุณแม้เท่าจันทรานะคะ ในส่วนของเท่าจันทราเนี่ยหรือว่าเหล่าเว่ยนังเนี่ยท่านจะมีความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความช่วยเหลืออุ้มชูในเรื่องของความรัก ครับ การสมหวังในความรัก เรียกว่าเป็นเทพแห่งบุพเพ อ่า เชื่อกันว่าคนที่มีบุพเพสันนิวาสต่อกัน ครับ ก่อนจะลงมาเกิด ท่านจะมีการเขียนชื่อหรือจดชื่อเอาไว้ แล้วก็มีการผูกด้ายแดงเข้าด้วยกันทั้งสองคนโอ้ยโรแมนติกนะ เคยเล่นซีรีส์เรื่องได้ายแดงมาเหมือนกันครับเขาจะเป็นเรื่องความเชื่อของเรื่องได้ายแดง อ๋อเหรอ แต่ ครั อั บ นนี้จริง ยังไงฮะ ใช่ครับซีรีส์ของฟุกที่เล่าเนี่ยคือจะไม่อันนี้น่าจะเป็นความเชื่อฟุกไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือเปล่านะครับแต่ใน ค่ะ เรื่องก็คือจะเล่าว่าแบบสองคู่รักคู่หนึ่งอะไรเงี้ยก็คือ ค่ะ ผูกได้ายแดงอะไรก็คือยิงตัวตายตามกันอะไรเงี้ย อ๋อ แล้วก็คุณพ่อเขาก็เลยผูกได้ายแดง จากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งแล้วเกิดมาอีกชาติหนึ่งเขาก็กลับมา ทุกคนรู้ มารักกัน โรแมนติ อีก ก อะไร น่า เงี้ยครับ รัก ผม แต่ว่าไม่แน่นะ บางคนเนี่ยเจอกันเนี่ยเขาก็จะเห็นด้ายแดงของกันและกันนะ มันมีนะ อ๋อเหรอครับ อย่างส้มเองส้มก็เห็น จริงเหรอครับผม จริง
ในนั้นเนี่ยในส่วนของเรื่องด้ายแดงเนี่ยแต่ว่าไม่จริงสักทีเดียวก็ไม่ใช่นะ ครั คะ บผม เอาเป็นว่าแล้วแต่ความเชื่อแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันค่ะ ครับผม แล้วอยากรู้ว่าน้องฟุ๊กเนี่ยเคยไปขอพรเรื่องความรักที่ไหนมาบ้างหรือเปล่า นั่นสิ ถามว่าเคยไหมมันก็อาจจะมีบ้างแต่คือมันไม่ได้ว่าแบบขอเรื่องแฟนอย่างเดียวอะไรเงี้ยเราขอให้มันมีคนรักเราแบบว่า โอ้โห มีคนเอ็น แฟ ดู นค เรา ลับ อะไร เขาเย เงี้ย อะไง ใช่อย่างที่ฟุ๊กเคยขอก็จะแบบจริงๆแต่ฟุ๊กไม่รู้มันถูกต้องหรือเปล่านะฟุ๊กก็เคยไหว้แบบขอพระพิฆเนศอะไรเงี้ยครับผม อ๋อ หรือบางทีเราไปแบบเคยไปฮ่องกงอะไรเงี้ยก็จะไปไหว้เรื่องของได้ายแดงเหมือนกัน เหมือนกันใช่ ครับผม แสดงว่ามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสตร์ด้ายแดงมา ใช่ เยอะเหมือนกัน สายมูเหมือนกันนะเนี่ย เราบอกไม่ค่อยรู้นะไม่ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เยอะกว่าผมอีกนะฮะ แล้วน้องฟุ๊กมีความเชื่อเรื่องพรหมลิขิตอย่างที่น้องส้มเล่าไหมฮะ ถามว่าเชื่อไหมฟุกก็ว่าเชื่อนะเหมือนที่พี่ส้มบอกแหละเนาะ ค่ะ เพราะว่า อืม คือสักวันหนึงถ้าเกิดว่าคนเราที่เป็นคู่ที่เป็นพรหมลิขิตของเราจริงๆสักวันหนึ่งถ้ามันเจอมันก็คงจะเจออะไรอย่าง ใช่ เงี้ย อันนี้มีได้ายแดงติดไหมคะ มีไหมครับพี่ส้มเห็นไหมฮะ ต้องดูว่าอีกฝั่งเป็นใคร อ๋อ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะอย่างที่เราทราบกันดีว่าสถานการณ์เรายังไม่ปกติเนาะยังมีในส่วนของโรคระบาดอยู่สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาไหว้ขอพรในเรื่องของความรักกับเท่าจันทราก็อาจจะรอสถานการณ์กลับมาปกติสักนิดนึงก็จะได้เข้าไปไหว้ด้านในแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยรอไม่ได้กลัววาเลนไทน์นี้จะเหงาก็มาก่อนได้เลยค่ะไหว้ด้านหน้าก็ได้เหมือนกันใช้จิตสื่อไปนะคะ ครับแล้วสัปดาห์หน้าเราก็ยังจะอยู่กับน้องฟลุ๊กอยู่เหมือนเดิมนะครับ ใช่ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของความรัก แล้วก็การเสริมดวงเสริมเรื่องความรักของน้องฟลุ๊กนะครับเพราะว่าแฟนๆเนี่ยเขาฝากมา ครับผม นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้น้องฟลุ๊กไปไหน ได้ เราก็อยากรู้เราก็อยากรู้ของน้อง ผมก็อยากรู้เหมือนกัน เอาละค่ะ แล้วก็ ครับ เหมือนเดิมเลยค่ะ ใครนะคะที่อยากฝากคำถามเอาไว้ให้ส้มมาถามโทษให้ส้มมาตอบ ครับ นะคะไม่ว่าจะเป็นในช่องทางต่างๆเนี่ยในเรื่องของ Facebook Twitter เว่ยป๋อหรือว่า YouTube ของช่องจงไท่โถเถียวนะคะ สามารถฝากเอาไว้ได้เลยเดี๋ยวส้มจะมาอ่านคอมเมนต์ต่างๆนะคะแล้วก็มาตอบคำถามต่างๆ ให้เคลียร์กระจ่างกันแน่นอนค่ะ ครับ Weekly Horoscope และมาถึงช่วง weekly horoscope ประจำสัปดาห์นี้นะครับประจำวันที่ 7-13 กุมภาพันธ์นะครับเราจะมาดูหลังจากที่เราเสริมเฮงเสริมปังกันมาแล้วไปมูเตมาเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูว่าในแต่ละราศีเนี่ยควรมีอะไรที่ต้องระมัดระวังและมีสีอะไรที่จะเสริมเฮงเสริมปังครับ ใช่แล้วค่ะพี่แพทย์ก็อย่างที่บอกเริ่มราศีแรกเหมือนเดิมเนาะราศีมังกรค่ะ ครับ สำหรับราศีมังกรนะคะในวันที่7ถึง13 กุมภาพันธ์เรียกว่าเป็นช่วงตรุษจีนเปลี่ยนปีเปลี่ยนนักษัตริย์กันด้วยเนาะก็คือเป็นช่วงที่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคนรอบข้างที่จะนำความเดือดเนื้อร้อนใจต่างๆเนี่ยมาให้เราเพราะฉะนั้นราศีมังกรนะคะในช่วงสัปดาห์นี้หูอย่าเบานะจ๊ะ แล้วก็สีเสริมค่ะของราศีมังกรสำหรับสัปดาห์นี้ก็คือสีน้ำตาลใส่เสื้อสีน้ำตาลกันไปเลย ครับ นะคะจะทำให้เราหนักแน่นมากขึ้น ครับ ประมาณนี้ ต่อไปราศีกุม แน่นอนราศีกุมราศีหนูเอง ฮะ ไม่เคยเปิดเผยเลยราศีหนูเอง ราศีกุมค่ะเป็นราศีที่สัปดาห์นี้นะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการได้แผลเลือดตกยางออกหรือว่าอาจจะมีบาดเจ็บเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติอย่าประมาทนะคะสีที่เสริมของราศีกุมค่ะก็คือสีเทาจะเอาโทนไหนก็ได้ไม่ได้มีระบุโทนนะคะในส่วนของราศีมีนค่ะสัปดาห์นี้นะคะอาจจะมีความกำกวมในเรื่องของความรักหรือว่าการคิดการตัดสินใจเกี่ยวกับครอบครัวคนรักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องจิตใจอย่าวอกแวกนะคะแล้วก็อาจจะต้องเข้มแข็งให้เป็นพิเศษด้วยค่ะสำหรับสีของราศีมีนที่จะเสริมกันในสัปดาห์นี้ค่ะคือสีชมพูนี่เป็นโทนแบบว่าช็อกกี้พิงก็ได้บานเย็นอะไรอย่างเงี้ยแซ่บๆไปเลยนะคะจะได้ยิ่งเสริมให้เราเนี่ยมีพลังงานดีๆในเรื่องของความรักค่ะราศีเมษค่ะสำหรับราศีเมษอยากให้ระวังในเรื่องของการผิดพลาดในการคำนวณสตางค์หนี้สินหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจ มันไม่เด็ดขาดอ่ะมันมีความรู้สึกว่าเราลังเลเราสับสนเราไม่หนักแน่นเราไม่เฉียบเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการรับฟังคนรอบข้างบ้างหรือถ้าเกิดว่าตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ไม่สะดวกก็ปรึกษาคนรอบข้างบ้างนะคะในส่วนของสีค่ะราศีเมษก็คือสีเหลืองนี้ก็คือโทนเหลืองเลยนะเหลืองแบบสว่างอันนี้จะช่วยเสริมให้เราเนี่ยมีคนรอบข้างที่เป็นที่พึ่งพาทางด้านของคำปรึกษาต่างๆได้ค่อนข้างดีแล้วก็แม่นยำนะคะราศีพฤษภค่ะพฤษภสำหรับสัปดาห์นี้นะคะอาจจะต้องไปไหว้เสริมเฮงเสริมปังกันเพิ่มสักนิดนึงเพราะว่าเราเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการเขาเรียกว่าเตรียมอะไรก็ดูไม่พร้อมอุตสาหะอะไรไปก็ดูเหนื่อยฟรีพยายามอะไรก็ดูแบบ
ไม่คล่องนะเพราะฉะนั้นพฤษภนะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงในความไม่สมหวังไม่สมปรารถนาสีเสริมก็คือสีฟ้าสีฟ้าอันนี้เป็นฟ้าโทนไหนก็ได้นะคะที่ไม่เฉียดไปเข้มโทนน้ำเงินนะไม่เอาโทนน้ำเงินเอาโทนฟ้าคือถ้าน้ำเงินเนี่ยมันจะเย็นไปแล้วจะทำให้ความใจเย็นหรือว่าความนิ่งความเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเราจะใจเย็นเกินไปกับเรื่องที่ไม่ควรเย็นไอ้เรื่องที่เรารอไม่ได้เราก็ดันจะแบบนิ่งรออย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ได้รับการแก้ไขใช่มันก็จะเอื่อยไปอีกนะคะต่อไปเป็นเมถุนเมถุนเนี่ยสำหรับเมถุนก็จะคล้ายๆพฤษภนิดนึงแต่พฤษภเนี่ยจะเป็นในเรื่องของชีวิตทั่วๆไปใช่ไหมคะเมถุนเนี่ยจะเป็นในเรื่องของงานแล้วก็เพื่อนร่วมงานต่างๆที่อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความสับสนลังเลหรือว่ามีความไม่คนที่เคยสนิทก็กลายเป็นไม่สนิทหรืออะไรที่เราเคยรู้สึกว่าคนเนี้ยเชื่อใจได้วางใจได้ก็อาจจะรู้สึกกังวลกับเขาขึ้นมาหรือว่าคนอื่นอาจจะกังวลกับเราด้วยเหมือนกันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นราศีเมถุนค่ะเสริมในเรื่องของสีก็คือสีขาวจะช่วยทำให้ความไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าความบาลานซ์ของจิตใจในเรื่องของการคิดมากคิดน้อยมันมีมากขึ้นมันไม่ต้องแบบมานั่งคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปเป็นราศีกรกฎค่ะกรกฎนะคะในส่วนของวีคนี้นะคะจะต้องเสริมในเรื่องของกำลังใจเป็นหลักสัปดาห์นี้อาจจะต้องมีการเสริมเรื่องของกำลังใจเพราะว่าตัวเราเองอาจจะท้อแท้หรือว่าเจอปัญหารอบด้านมากมายเหนื่อยอะไรเหนื่อยใช่อาจจะแบบต้องเสียแบบเช่นอะไรของในบ้านหรือว่ารถหรือว่าของที่ใช้เป็นประจำทุกวันที่เป็นของใช้ส่วนตัวพังแล้วมันก็ทำให้เราเกิดความท้ออาจจะหาเงินไม่ทันหรือว่ามันหามาทดแทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นในเรื่องของระวังของพังของเสียหายกับในเรื่องของความท้อแท้2เรื่องเลยนะคะกรกฎอยากให้ใช้เป็นสีส้มในการเสริมเฮงหรือว่าในการช่วยปรับให้เกิดความสมดุลมากขึ้นอาจจะเป็นแก้ของพังไม่ได้แต่อาจจะปรับในสมดุลของความท้อแท้หรือว่าความสดชื่นของเราให้มากขึ้นก็ไปให้ดูมีสีสันหน่อยนะใช่ให้มีมากขึ้นนั่นเองค่ะในส่วนของราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์ค่ะอาจจะต้องระวังอุบัติเหตุทางน้ำหรือว่าอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับน้ำอาจจะไม่ใช่จมน้ำอย่างเดียวสำลักน้ำขับรถตกน้ำอันเนี้ยต้องระวังนะก็ราศีสิงห์เนี่ยจะมีวิธีการแก้เคล็ดหรือว่าวิธีการใช้สีเข้ามาดึงดูดให้การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันลดความเสี่ยงลงก็คือสีน้ำเงินน้ำเงินก็เป็นแบบโทนแบบดาร์กบลูไปเลยที่จะช่วยเสริมให้เราเนี่ยเสริมให้น้ำเข้ารถมากขึ้น ไม่ใช่ไปไม่ถูกเลยคือแก้เรื่องน้ำว่าไงใช่คือช่วยเสริมในเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเรารอดพ้นเรื่องน้ำแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรเป็นห่วงละเพราะว่าสัปดาห์ต่อไปเนี่ยปังแต่ปังเรื่องอะไรเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมาบอกนะคะต่อไปเป็นราศีกันค่ะราศีกันค่อนข้างจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการวางตัวหรือการเข้าสังคมอาจจะมีปัญหากับคนที่เราไปเจรจาค้าขายหรือว่าติดต่อความสัมพันธ์ด้วยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่คนที่สนิทใกล้ชิดอะไรก็จะเป็นพวกคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าคนที่มาเป็นลูกค้าเรามาเป็นคู่เจรจาสนทนาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายเพราะฉะนั้นราศีกันนะคะอยากให้เสริมด้วยสีขาวกับสีเหลืองมัสตาร์ดค่ะสีเหลืองมัสตาร์ดใช่เหลืองมัสตาร์ดก็จะเหลืองออกตุ่นๆผสมน้ำตาลนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ยังอยู่ในโทนของสีเหลืองอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็2สีเลยนะคะใช่สมมติวันนี้มีคุยงานปุ๊บกางเกงขาวเสื้อเหลืองมัสตาร์ดเลยจ้าอย่างนี้นะคะรวมถึงต่อไปค่ะเป็นราศีตุลนะคะราศีตุลระวังเรื่องของการระหองระแหงในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดคนที่ทำงานเพื่อนสนิทหรือว่าคนรักไม่แน่ใจว่าช่วงนี้ราศีตุลมีปัญหากับคนรักบ่อยเหลือเกินทำไมดูกี่ทีก็แบบดูมีปัญหากับคนรักเพราะนั้นนะคะวีคนี้อยากให้ราศีตุลเสริมด้วยสีแดงค่ะสีแดงจะทำให้เรานะคะมีพลังในด้านของความรักหรือว่าในการสื่อสารหรือว่าในความสัมพันธ์เนี่ยกับคนรักได้แน่นแฟนมากขึ้นเนาะใช่ได้สนิทแน่นแฟนมากขึ้นค่ะราศีพิจิกราศีพิจิกแล้วเป็นไงฮะต้องบอกว่าราศีพิจิกนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะอยากให้เราระวังการสูญเสียสัตว์เลี้ยงหรือของหายไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นนะคะราศีพิจิกจะให้เสริมในเรื่องของสีเนี่ยส้มแนะนำเป็นสีเขียวค่ะเขียวจะเป็นเขียวโทนออกแบบเขียวอ่อนเขียวตองอะไรอย่างเงี้ยเขียวใบไม้อย่างเงี้ยก็ได้นะคะในส่วนของต่อไปเป็นราศีธนูราศีสุดท้ายของเราราศีธนูค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะอยากให้เราเนี่ย
เสริมในเรื่องของสุขภาพร่างกายอาจจะเป็นเรื่องของระวังท้องร่วงท้องเสียโรคกระเพาะหรือว่าเกี่ยวกับลำไส้เกี่ยวกับการขับถ่ายเพราะฉะนั้นระวังอาหารการกินดีๆนะคะรวมถึงในเรื่องของสีเสริมเฮงเสริมปังค่ะก็อยากให้ธนูนะคะใช้เป็นโทนสีม่วงแล้วก็สีฟ้าก็ฟ้าได้ทุกเฉดเลยอันนี้ไม่ได้มีการฟิกอะไรเพราะฉะนั้นน่ะในส่วนของราศีธนูเนี่ยอาจจะต้องดูแลในเรื่องของความสะอาดเพิ่มเติมเข้าไปด้วยเรื่องของอาหารการกินและนี่ก็คือ weekly horoscope นะครับประจำ ใช่ค่ะ สัปดาห์นี้นะครับประจำวันที่ 7-13 กุมภาพันธ์นะครับยังไงแฟนชาวทวินเกอร์คลับเนี่ยอย่าลืมนำไปป เอา รับ ไปปรับ ใช้ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรือว่าอยากจะสอบถามคำถามบางอย่างเกี่ยวกับส้มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเป็นทริคต่างๆ หรือว่าเป็นเทคนิคการเสริมเฮงเสริมปังต่างๆนะคะสามารถฝากคำถามเอาไว้ได้ทางช่องทางของจงไท่โถเถียวนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter YouTube Channel หรือว่าจะเป็นเว่ยป๋อก็ตามค่ะเราจะเข้าไปอ่านของคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ครับ และสำหรับวีคนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้ใจเจียนครับ ใจเจียนค่ะ